สดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำวุ้นกาแฟค่ะ สูตรขนมหวานขนมไทยง่ายๆ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเรามาผสมผงวุ้นกับน้ำเปล่าก่อนค่ะ ใส่ผงวุ้นลงไปในน้ำเปล่าค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้เป็นเวลา10 นาทีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแช่ผงวุ้นกับน้ำกะทิค่ะจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิสดก็ได้ค่ะใส่ผงวุ้นลงไป2 ช้อนชาเหมือนกันต่อน้ำกะทิ500 ml ค่ะจากนั้นคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้10 นาทีเมื่อครบ10 นาทีจะก็นำน้ำที่ผสมกับผงวุ้นมาตั้งไฟเปิดไฟปานกลางแล้วก็คนเขาให้ตลอดค่ะต้มจนกระทั่งผงวุ้นละลายและน้ำเดือดค่ะสังเกตที่ขอบหม้อนะคะถ้าไม่มีผงวุ้นติดเป็นเม็ดๆแสดงว่าเขาละลายหมดแล้วค่ะจากนั้นเบาไฟหรือปิดไฟแล้วก็ใส่ผงกาแฟลงไปแจ็คใช้แบบ3 in 1ค่ะจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะแจ็คใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีก50 กรัมปรับความหวานตามชอบนะคะจะใส่เพิ่มหรือใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะจากนั้นคนให้เข้ากันแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อเดือดแล้วก็ยกลงจากเตาพักไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็นำน้ำกะทิที่เราแช่ผงวุ้นไว้ขึ้นมาตั้งไฟค่ะเปิดไฟปานกลางเหมือนเดิมต้มให้วุ้นละลายแล้วก็กะทิเดือดค่ะลองทดสอบดูนะคะถ้าไม่มีผงวุ้นติดมาเป็นเม็ดๆก็แสดงว่าผงวุ้นละลายดีแล้วค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะแล้วคนให้เข้ากันแล้วก็ต้มให้กะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะแล้วก็พักไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเราจะมาเทส่วนผสมใส่ถาดค่ะแจ็คใช้ถาดขนาด7x7x2 นิ้วค่ะชั้นแรกใส่วุ้นกาแฟลงไปก่อนค่ะแจ็ครองด้วยถาดที่เป็นน้ำเย็นนะคะใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อให้วุ้นเขาเซ็ตตัวได้เร็วขึ้นค่ะถ้าเทลงไปแล้วมีฟองอากาศแบบนี้ก็รีบทำลายก่อนเลยค่ะจากนั้นก็พักวุ้นให้เซ็ตตัวค่ะเมื่อวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วก็เทชั้นต่อไปได้เลยค่ะชั้นต่อไปจะเทเป็นกะทินะคะใส่วุ้นกาแฟกับกะทิสลับกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดนะคะก็จะได้เป็นวุ้นกาแฟ4 ชั้นแล้วก็กะทิ3 ชั้นค่ะอย่าลืมพักวุ้นให้เซ็ตตัวก่อนที่จะใส่วุ้นชั้นต่อไปด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ก็อย่าพักไว้จนแข็งไม่งั้นเขาจะไม่ติดกันค่ะแล้วก็จะทำให้วุ้นแยกชั้นไม่สวยค่ะวุ้นและกะทิที่เรายังไม่ได้นำมาเทใส่ถาดระหว่างที่รอเขาอาจจะเป็นลิ่มเราก็นำไปตั้งไฟอ่อนๆเขาก็จะกลับมาเหลวเหมือนเดิมค่ะหลังจากราดส่วนผสมลงไปหมดแล้วนะคะเราก็จะพักเขาไว้ให้เซ็ตตัวประมาณ1 ชั่วโมงค่ะครบ1 ชั่วโมงเราก็จะนำวุ้นออกจากถาดค่ะใช้มีดหรือไพ่ที่เป็นบางๆแบบนี้นะคะแสะด้านข้างค่ะเขาจะได้หลุดออกจากถาดง่ายๆค่ะเมื่อนำออกจากถาดแล้วก็ตัดแบ่งชิ้นตามต้องการได้เลยค่ะจะใช้มีดสำหรับตัดแบ่งที่เป็นรอยหยักแบบนี้นะคะเพื่อความสวยงามค่ะเสร็จแล้วเราก็มาชิมกันเลยค่ะวุ้นกาแฟสูตรขนมไทยขนมหวานง่ายๆทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ